มนุษย์เป็นสัตว์ที่มีสติปัญญาสูงส่งและละเอียดอ่อนกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆจนกระทั่งสามารถคิดค้นสิ่งต่างๆขึ้นมาได้เช่นการประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ทั้งหลายที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิตการคิดค้นทางวิทยาศาสตร์และอีกสิ่งหนึ่งก็คือการสร้างสรรค์ทางศิลปะในแขนงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพการปั้นและการแกะสลักไม้หรือผนังหินให้เป็นรูปทรงที่สวยงามซึ่งภาพสลักเหล่านั้นบางชิ้นก็มีอายุนับหมื่นนับพันปีวันนี้อับดุลจะเล่าให้ฟังครับว่าภาพสลักที่น่าสนใจเหล่านั้นมีอยู่ที่ไหนกันบ้างไปชมกันครับ 1. ภาพสลักนูนต่ำของอีโบราณที่สนับสนุนข้อความในคัมภีร์ไบเบิลเมื่อประเทศอียิปต์เป็นประเทศที่มีความเป็นมาอันยาวนานดังนั้นจึงมีร่องรอยของศิลปะวัฒนธรรมต่างๆหลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะภาพสลักหินเช่นภาพสลักของเทพอามุนสูง8เมตรอยู่ใกล้กับทางเข้าวิหารเทพอามุนภายในภาพนี้เทพอามุนยืนอยู่เหนือภาพแกะสลักของนักโทษจำนวน150คนซึ่งมีความหมายว่าฟาโรห์ทิชักหรือทิชงสามารถเอาชนะเมืองทั้ง150เมืองได้โดยบนภาพสลักของนักโทษแต่ละคนนั้นก็จะมีการสลักชื่อของเมืองเหล่านั้นเอาไว้ด้วยเช่นเบธเชอานกิเบโอนเมกิดโดและชูเนมซึ่งเหตุการณ์ที่ฟาโรห์ทิชักสามารถเอาชนะเมืองเหล่านี้ได้นั้นก็สอดคล้องกับเหตุการณ์ที่ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ไบเบิลโดยมีข้อความว่าในปีที่5ที่กษัตริย์เรโหโบอัมปกครองกษัตริย์ชิชักแห่งอียิปต์มาโจมตีกรุงเยรูซาเล็มกษัตริย์อียิปต์มีรถศึก 1,200 คันและทหารม้า 6,000 นายและมีกองทหารมากมายกษัตริย์อียิปต์ยึดเมืองต่างๆของยูดาห์ที่มีป้อมปราการและในที่สุดก็มาถึงกรุงเยรูซาเล็มภาพสลักนูนต่ำที่ทางเข้าวิหารของเทพอามุนนี้ไม่ได้เป็นเพียงหลักฐานเดียวที่บ่งบอกว่าฟาโรห์ชิชักนำกองทัพไปโจมตีอิสราเอลเนื่องจากมีการค้นพบเศษซากของอนุสาวรีย์ที่มีการสลักชื่อว่าชิชงในเมืองเมกิดโดที่มีการกล่าวถึงคัมภีร์ไบเบิลด้วยซึ่งการที่มีบันทึกอยู่เช่นนี้ในคัมภีร์ไบเบิลก็แสดงให้รู้ได้ว่าผู้บันทึกมีความซื่อตรงต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแม้ว่าฟาโรห์ชิชักจะเป็นฝ่ายที่มารุกรานชาติของตนก็ตาม 2. รูปสลักสัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ในสกอตแลนด์แม้ว่าจะมีการค้นพบภาพสลักหินยุคก่อนประวัติศาสตร์ในยุโรปก็ตามแต่ก็ไม่เคยมีการค้นพบภาพสลักหินในประเทศสกอตแลนด์เลยจนกระทั่งเมื่อวันที่10มิถุนายนปี2021นักโบราณคดีมือสมัครเล่นผู้หนึ่งก็ค้นพบภาพสลักหินที่เป็นรูปสัตว์ในแหล่งโบราณคดีดันเคเกแครนซึ่งอยู่ในพื้นที่คิวมาเกรนที่อยู่ทางภาคตะวันตกของประเทศสกอตแลนด์โดยที่บริเวณนี้เต็มไปด้วยสุสานโบราณการค้นพบภาพสลักดังกล่าวของนักโบราณคดีสมัครเล่นกลายไปเป็นสิ่งที่นักโบราณคดีของสกอตแลนด์ให้ความสนใจเป็นอย่างมากและได้ส่งผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบภาพสลักหินนี้ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจาก Rock Art ก็ได้ทำการตรวจสอบภาพสลักอย่างละเอียดโดยเทคนิคการสร้างภาพดิจิทัลแล้วก็พบว่าเป็นภาพสลักของกวางที่น่าจะมีอายุประมาณ 4,000 ถึง 5,000 ปีมาแล้วซึ่งตรงกับยุคหินใหม่และยุคสมฤทธิ์ตอนต้นภาพสลักรูปกวางเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับการค้นพบภาพสลักอื่นๆในอังกฤษเนื่องจากว่าในช่วงเวลานั้นภาพสลักที่ค้นพบจะเป็นรูปทรงเรขาคณิตการค้นพบในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนเป็นการเปิดประตูไปสู่ความรู้ใหม่ทำให้นักโบราณคดีของอังกฤษตั้งข้อสังเกตขึ้นมาว่าอาจจะมีภาพสลักรูปสัตว์ที่รอการค้นพบอยู่ในสกอตแลนด์อีก 3. ภาพสลักหินโบราณที่ประเทศไนเจอร์เมื่อทวีปแอฟริกาคือถิ่นกำเนิดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ดังนั้นจึงมีหลักฐานทางโบราณคดีอันเกี่ยวกับมนุษย์ในยุคโบราณปรากฏอยู่เป็นจำนวนมากและหนึ่งในนั้นก็คือรูปแกะสลักยีราฟ2ตัวที่ประเทศไนเจอร์รูปแกะสลักยีราฟทั้ง2ตัวนี้ปรากฏอยู่บนโขดหินที่อยู่ในเขตของภูมิภาคดาบอสของประเทศไนเจอร์โดยตัวที่ใหญ่ที่สุดนั้นมีความสูง8เมตรและเป็นตัวผู้ส่วนตัวที่เล็กกว่านั้นเป็นตัวเมียมีความสูง 6.35 เมตรแม้จะไม่ปรากฏว่าผู้ที่แกะสลักเป็นใครแต่ก็ต้องเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญมากเนื่องจากเป็นการแกะสลักที่เต็มไปด้วยเทคนิคทั้งการขูดการทำให้เรียบการแกะสลักแบบนูนต่ำและการแกะสลักโครงร่างลึกซึ่งในบางจุดก็มีความลึกถึง3เซนติเมตรนักโบราณคดีคาดว่าภาพสลักยีราฟทั้ง2ตัวนี้มีอายุประมาณ 6,000 ถึง 8,000 ปีก่อนซึ่งเป็นยุคปลายที่แอฟริกายังคงชุ่มชื้นและมีป่าไม้ดังที่ปรากฏว่านอกจากรูปสลักยีราฟคู่นี้แล้วก็ยังมีรูปสลักของสัตว์อื่นๆอีกเช่นบัวนกกระจอกเทศสิงโตแรดอูฐและแอนทิโลปกระจายอยู่ทั่วทวีป
สะท้อนให้เห็นว่าทวีปแอฟริกาในช่วงนั้นค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ซึ่งตรงข้ามกับในปัจจุบัน 4. ภาพสลักของชาวอัสซีเรียนในขณะที่ทีมสำรวจจากประเทศอิรักและอิตาลีกำลังทำการขุดค้นเพื่อสำรวจระบบคลองโบราณในเมืองไฟด้าซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอิรักนั้นพวกเขาก็ได้ค้นพบกับภาพสลักหินของขบวนแถวของเทพเจ้ารวมถึงภาพสลักของกษัตริย์ของชาวอัสซีเรียนซึ่งนักวรรณคดีก็สันนิษฐานว่าภาพสลักของกษัตริย์พระองค์นี้น่าจะเป็นพระเจ้าชากรที่2ซึ่งเป็นพระราชบิดาของกษัตริย์เซนนาเชริฟกษัตริย์สำคัญของชาวอัสซีเรียนกษัตริย์ชากรที่2ปกครองจักรวรรดิอัสซีเรียนใหม่ในช่วงปลาย721ปีก่อนคริสตกาลซึ่งการค้นพบภาพสลักของพระองค์ที่เมืองไฟด้าก็ทำให้นักวรรณคดีได้ทราบว่าพระองค์ทรงมีบทบาทสำคัญในการขุดคลองเพื่อจ่ายน้ำไปยังนครต่างๆที่อยู่ภายใต้การปกครองและอาจจะรวมไปถึงนครนิเนเวที่เป็นเมืองหลวงสำคัญของชาวอัสซีเรียนที่อยู่ห่างจากเมืองไฟด้าไปทางตอนใต้อีกหลาย10กิโลเมตรอีกด้วย 5. รูปสลักนกน้อยของจีนรูปสลักนกน้อยถูกค้นพบที่แหล่งขุดยุคหินเก่าหลิงจิงอำเภอฉุยชางมณฑลเหอหนานโดยมีรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างตันหัวสั้นจะงอยปากกลมหางยาวส่วนขาไม่ได้แกะสลักเอาไว้แต่ตัดทำเป็นฐานสำหรับตั้งมีความกว้าง 5.1 มิลลิเมตรยาว 12.2 มิลลิเมตรและสูง 12.5 มิลลิเมตรด้านหนึ่งนั้นมีสีน้ำตาลเข้มส่วนอีกด้านสีทองสำริดนายหลี่จ้านหยางซึ่งเป็นศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยซานตงได้เปิดเผยว่าหลังจากทำการตรวจหาอายุของรูปสลักชิ้นนี้ด้วยวิธีทางกัมมันตรังสีหรือ radiometric dating จากซากสัตว์และกระดูกจำนวน32ชิ้นที่อยู่ใกล้กับตำแหน่งที่พบประติมากรรมชิ้นนี้ก็พบว่ารูปสลักนกน้อยน่าจะมีอายุประมาณ 13,500 ปีซึ่งตรงกับสมัยไพลสโตซีนตอนปลายและถือได้ว่าเป็นประติมากรรมจีนที่เก่าแก่ที่สุดที่เคยพบเมื่อนำไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูแล้วก็พบกับเรื่องที่น่าตื่นเต้นต่อไปอีกว่าศิลปินผู้ที่สร้างสรรค์งานชิ้นนี้ขึ้นมานั้นใช้เทคนิคการทำที่ละเอียดมากตั้งแต่การนำกระดูกส่วนขาของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไปผ่านความร้อนก่อนที่จะนำมาแกะสลักแล้วขัดมันเพื่อเพิ่มความสวยงามนอกจากการค้นพบรูปสลักนกน้อยที่แหล่งขุดยุคหินเก่าหลิงจิ่งแล้วก็ยังเคยพบฟอสซิลกะโหลกมนุษย์ที่เก่าแก่ถึง 15,000 ถึง 125,000 ปีอีกด้วยโดยโฮมินิดชนิดนี้ได้รับการตั้งชื่อว่ามนุษย์ฉุยชาง 6. รูปสลักหินอ่อนศีรษะของอเล็กซานเดอร์มหาราชเมื่อเดือนกันยายนปี 2023 นักวรรณคดีของตุรกีที่กำลังขุดค้นโรงละครโบราณ Crucius at Hypium Ancient Theater ซึ่งตั้งอยู่ที่จังหวัดดุสเจประเทศตุรกีนั้นก็ได้พบกับรูปสลักหินอ่อนศีรษะของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ที่ 3 แห่งมาซิโดเนียหรือที่รู้จักกันในนามว่าอเล็กซานเดอร์มหาราชรูปสลักหินอ่อนศีรษะของอเล็กซานเดอร์มหาราชนี้ทำมาจากหินอ่อนมีความยาวตั้งแต่ส่วนบนสุดของศีรษะกระทั่งถึงลำคอ 23 เซนติเมตรดวงตาลึกและมองขึ้นด้านบนส่วนริมฝีปากเผยเล็กน้อยแต่มองไม่เห็นฟันทรงผมยาวหยิกลงมาถึงลำคอทั้งสองข้างคล้ายกับแผงคอของสิงโตและมีปลอยผม2 ปลอยที่หน้าผากนักวรรณคดีสันนิษฐานกันว่ารูปสลักศีรษะนี้น่าจะถูกสลักขึ้นเมื่อคริสตวรรษที่ 2และยังพบรูปสลักและงานฝีมืออีกเป็นจำนวนมากในแหล่งวรรณคดีนี้แสดงให้เห็นว่าบริเวณแห่งนี้เคยเป็นแหล่งชุมชนที่สำคัญของตุรกีรูปสลักและประติมากรรมโบราณทั้งหลายที่ถูกค้นพบนั้นในตอนแรกอาจจะเป็นเพียงงานศิลปะที่ศิลปินสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตนเท่านั้นแต่เมื่อมันสามารถคงอยู่มาได้เนิ่นนานเช่นนี้จึงกลายเป็นสิ่งอันมีคุณค่าที่ช่วยบันทึกเรื่องราวและเหตุการณ์ในอดีตเอาไว้